สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพย์กราวนะคะวันนี้เราจะมาเล่น Hogwarts Legacy กันนะคะเนื่องจากเราไม่มี Play 5และเกมก็เลื่อนลง Play 4มาหลายรอบในที่สุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกมก็ลง Play 4เรียบร้อยแล้วนะคะเราเองก็อยากเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิดตัวและพยายามหลบสปอยจากเน็ตและเพื่อนๆที่เล่นกันไปก่อนหน้าแล้วเนื่องจากเกมค่อนข้างยาวเราอาจไม่ได้ทำวิดีโอเล่าตั้งแต่ต้นจนจบแต่เราคิดว่าเราอยากทำเรื่องราวสรุปๆแล้วก็อาจจะเป็นวิดีโอบางอย่างที่เราสนใจในเกมนะคะในส่วนของวิดีโอเราจะมาลองเล่นชั่วโมงแรกของเกมซึ่งน่าจะเป็นช่วงทูทอเรียลหรือฝึกสอนวิธีการเล่นเพื่อดูกันว่าเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเมื่อเปิดเกมมาจะมีการเซตติ้งหน้าจอต่างๆรวมไปถึงแฟนแฮร์รี่ที่มีบัญชีของแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนคลับหรือ Warner Brother Game Account ก็สามารถลิงก์บัญชีเพื่อนำลิงก์บ้านและไอเทมที่มีมาใส่ในเกมได้นะคะเราคิดว่าเราเคยเล่นใน Pottermore แต่เราจำรหัสไม่ได้ก็เลยข้ามไปเลยแล้วกันเมื่อเริ่มเกมเราจะได้รับจดหมายและดูเหมือนว่าเราจะเป็นนักเรียนใหม่ในฮอกวอตส์ซึ่งเริ่มต้นในปีที่5นะคะโดยเราจะได้ศาสตราจารย์เอเลียซาฟิกมาช่วยสอนคาถาพื้นฐานให้ก่อนในตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงแต่งหน้าแต่งตัวละครของเรานะคะก็มีให้เราเลือกหน้าโดยพื้นฐานซึ่งมีให้เลือกหลากหลายแบบมากจากนั้นก็ปรับโครงหน้าแต่งทรงผมสภาพผิวสีตาคิ้วรวมไปถึงเสียงและเราก็จะได้เลือกระดับความยากตั้งชื่อแล้วรวมไปถึงเลือกว่าเราจะเป็นพ่อมดหรือแม่มดกันนะคะแค่ตรงนี้ตรงเดียวเราก็เล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละคราวนี้มาเริ่มเกมกันจริงๆเลยนะคะเราและฟิกจะออกเดินทางกันแล้วดูเหมือนเราจะมีความสามารถพอตัวเพราะถึงแม้ฟิกจะสอนเรานิดเดียวก็ดูเหมือนฝีมือเราใช้ได้เลยถึงแม้จะใช้ไม้กายสิทธิ์มือ2ก็ตามทันใดนั้นตัวละครอีกตัวหนึ่งชื่อจอร์จออสริกจะโผล่มาพูดกันจบหน้าตานางดูน่าสงสัยสุดๆแถมยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งท่าทางเรารอบๆออกมาให้เราเห็นอีกด้วยเราจะเชื่อตาจอร์จได้ไหมเนี่ยระหว่างการเดินทางจอร์จจะพูดถึงแรงผู้นำกบฏกอบลินโดยมีเรียมภรรยาของฟิกเองเป็นคนแจ้งข้อมูลให้กับจอร์จก่อนเธอจะเสียชีวิตซึ่งก่อนที่จอร์จจะมีโอกาสได้ตอบกล่าวเขาก็ได้รับวัตถุบางอย่างจากมีเรียมซึ่งเขาไม่สามารถเปิดได้แต่ดูเหมือนตัวละครของเราจะสามารถมองเห็นสัญลักษณ์เรืองแสงบางอย่างที่ทางจอร์จและฟิกมองไม่เห็นและสามารถเปิดของออกมาได้ทันใดนั้นทั้ง3ก็ถูกโจมตีโดยมังกรก่อนที่ฟิกและเราจะโผล่มาที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งและเซนกีและจอร์จดูเหมือนว่ากุญแจที่เราได้มานั้นคือพอร์ตคีย์ซึ่งสามารถนำเราไปยังสถานที่แห่งหนึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในสกอตติชไฮแลนด์และเราจะออกมาสำรวจกันว่าทำไมมีเรียมถึงมอบกุญแจนี้ให้กับจอร์จกันดีกว่าและเราจะเข้าสู่เควส The Path to Hogwarts หรือเส้นทางสู่ฮอกวอตส์กันนะคะดูเหมือนว่ามีเรียนจะศึกษาเกี่ยวกับเวทมนต์โบราณที่หายสาบสูญไปนอกเหนือจากทุกเรื่องง่ายๆเช่นหมุนกล้องเดินปีนตอนนี้ฟิกจะสอนให้เราใช้เวทมนต์พื้นฐานเพื่อทำลายน้ำแข็งที่ขวางทางอยู่ถ้าเราสำรวจไปจนถึงด้านท้ายของซากปราสาทเราจะเห็นสัญลักษณ์เรืองแสงอีกครั้งซึ่งเราสามารถมองทะลุเห็นได้ว่าด้านหลังเป็นห้องบางอย่างซึ่งเมื่อเรากด investigate หรือสำรวจเราจะมาโผล่อย่างธนาคารกิงกอตในธนาคารกอบลินเห็นเราโผล่เข้ามาก็เข้าใจว่าเราจะไปยังตู้ในโรงแรมหมายเลข12ซึ่งอยู่ในส่วนลึกที่สุดและถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ400 ปีก่อนหลังสร้างธนาคารได้ไม่นานระหว่างทางเราจะเจอยามซึ่งเราจะแอบกระซิบกระซาบกับฟิกว่าเราเห็นสายรัดแขนของเขาเรืองแสงเหมือนกันแต่แสงเป็นสีเข้มเหมือนที่มังกรมีเมื่อมาถึงตู้นิรภัยทั้งเราและฟิกไม่รู้ว่าต้องมองหาอะไรธนาคารบอกว่าเขาได้รับคำสั่งให้แค่เปิดและปิดตู้นิรภัยเท่านั้นสรุปว่าเราทั้ง2คนเคยโดนขังอยู่ในนั้นตอนนี้ฟิกจะสอนเลเวลิโอคือคาถาเผยตัวตนโดยเราต้องเลื่อนไม้กายสิทธิ์ด้วยปุ่ม L1 แล้วกดปุ่มสัญลักษณ์ให้ถูกต้องเพื่อปลดคาถาออกมาซึ่งเราจะพบกับประตูและพรมมาอีกที่ห้องนึงเราก็ตามฟิกไปเรื่อยๆจนเจอสัญลักษณ์อีกโดยเราจะเห็นเงาบนพื้นแต่มองไม่เห็นอะไรดังนั้นเราต้องใช้เลเวลิโอเราจะเห็นรูปปั้นแต่เงาไม่ตรงกันแต่เงาเราจะหันไปตามแสงของฟิกจึงจะสอนลูมอสหรือคาถาส่องแสงจากไม้กายสิทธิ์ให้กับเราแต่พอรูปปั้นหันมาตรงกันดูเหมือนว่าเราให้พวกมันมีชีวิตและถึงตอนนี้เราจะมาเรียนวิธีต่อสู้กันนะคะทางด้านซ้ายของจอจะมีข้อความขึ้นว่าต้องทำอะไรบ้างซึ่งก็คือกด3เหลี่ยมเพื่อใช้โปรเทโกหรือคาถาเกราะพิเศษ3ครั้งจากศัตรูที่เข้ามาโจมตีซึ่งเราต้องกดให้พอดีเพราะถ้าเรากดเร็วไปของจะหายไปก่อนแต่ถ้าเรากดช้าไปเราก็จะโดนฟันแต่ถ้าเรากดพอดีเราจะสามารถบล็อกได้และโจมตีกับด้วยศัตรูไฟฟ้าหรือคาถาสะกดนิ่งโดยอัตโนมัติ
เมื่อรูปปั้นค้างเราต้องโจมตีด้วยคาถาพื้นฐานที่เราเคยเรียนมาอันแรกอย่าลืมดูพลังชีวิตด้านล่างและดื่มน้ำยาเพื่อเพิ่มพลังชีวิตกันด้วยนะคะเมื่อเคลียร์จนหมดทุกอย่างก็จะมืดและต้องใช้ลูมอสเพื่อตามแสงไฟไปยังขวานยาหลักอีกอันนึงและเราจะต้องสู้กับรูปปั้นอีกเซตด้วยตัวเองเมื่อผ่านไปได้เราจะพบกับประตูและห้องที่มีอ่างเพนซิฟอยู่ตรงกลางที่มีวัตถุบางอย่างลอยอยู่เราจะเจอกับฟิกอีกครั้งและเมื่อเราใช้อ่างเพนซิฟดูความทรงจำเราจะรู้ว่าห้องนี้และพอร์ตคิดสร้างขึ้นโดยชาวล็อกวูดและเพอร์ซิวัล แร็คแฮมโดยผู้ที่สามารถมองเห็นเวทมนต์โบราณจะสามารถมาถึงที่นี่ได้และรู้ถึงความลับอันยิ่งใหญ่ที่ใครก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาชาวไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เพอร์ซิวัลเชื่อว่าผู้ที่มาถึงที่นี่ได้มีความสามารถและความรับผิดชอบในความลับนี้ได้ในตอนนี้เองแรนล็อกออกมาและขู่เอาของจากเรานายธนาคารพยายามห้ามแต่เขาถูกฆ่าตายส่วนแรนล็อกมีพลังแข่งกล้าจนเราสู้แทบไม่ไหวแต่ทันใดนั้นจะมีผู้ไปทางลุกขึ้นมาสู้กับแรนล็อกแล้วกับฟิกจะมีโอกาสออกมาทางประตูแล้วก็ผมอยู่ใกล้ๆฮอกวอตส์พอดีเรามาถึงตรงในตอนที่พิธีคัดสรรบ้านจบลงแล้วฟิกขอให้เราเก็บเรื่องนี้เป็นความลับขณะที่เขาหาข้อมูลเพิ่มเติมศาสตราจารย์แบ็กอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์เราไปยังคัดสรรและเราต้องตอบคำถามบางอย่างเพื่อเลือกบ้านยังไงเราก็สามารถเปลี่ยนบ้านได้ตามใจอยู่ดีเราเลยเลือกฮัฟเฟิลพัฟเพราะเราเคยเล่นพอตเตอร์มอร์ในวันนี้ก่อนพิธีจะปิดลงแบ็กจะประกาศว่าปีนี้การแข่งขันคุณที่ถูกแคนเซิลเพราะมีผู้บาดเจ็บเมื่อปีที่ผ่านมามีหน้าคนถึงบอกกันว่าเกมนี้ไม่มีควิดดิชให้เล่นนะคะตอนนี้ค่ะอาจารย์วิสตี้จะพาเราไปยังห้องนั่งเล่นของฮัฟเฟิลพัฟพร้อมสอนวิธีเปิดทางเข้าเรียกการเคาะทางมาที่ต้องและตรงจังหวะวันรุ่งขึ้นเราจะตื่นขึ้นในห้องนอนแล้วต้องออกไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งเราจะต้องแนะนำตัวเองกับตัวละคร3ตัวอาเธอร์ซึ่งเขาจะเล่าว่าแม่ของเขาเป็นมักเกิลและไม่ชอบสัตว์วิเศษและเดเลดมีสีหน้าไม่สบายใจนะครับได้รับจดหมายจากลุงและเลโนราที่คิดว่าตัวเองฉลาดและคนอยู่ในบันคอมากกว่าเมื่อคุยจบเราจะต้องไปหาศาสตราจารย์วีสลีย์ที่หน้าห้องนั่งเล่นเนื่องจากเราเข้ามาตอนปี5ถึงต้องตามเพื่อนให้ทานและต้องเตรียมตัวสอบวิชาความหมดไปหมดระดับสามัญซึ่งมีความสำคัญในการเลือกวิชาชีพในอนาคตวีสลีย์จะให้วิสัชฟิลไกด์หรือคู่มือภาคสนามความหมดแม่มดซึ่งเราสามารถใช้ติดตามความคืบหน้าในเกมของเราได้ถ้าเราเดินตามเธอมาเธอจะให้เราไล่คาถาเลเวลิโอบนม้วนกระดาษเราจะได้รับ How Elf Recipe Book หรือตำราอาหารของเอลประจำบ้านมาซึ่งถ้าเรากดเข้าไปในฟิลไกด์แล้วเราจะเห็นข้อมูลต่างๆอย่างเช่นถ้าเรากดเข้าไปในชาเลนจ์ก็จะเห็นว่าเรามีฟิลไกด์เพจ 1% แล้วข้างในเราก็จะเห็นว่าถ้าเราเก็บของได้จำนวนเท่านี้เราก็จะปลดล็อกไอเทมบางอย่างได้นอกจากนี้วิสลีย์จะสอนให้เราใช้ผงฟูในการเดินทางไปยังที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งในแผนที่เราจะเห็นสัญลักษณ์สีเขียวซึ่งหมายถึงจุดที่เราสามารถใช้ผงฟูได้แล้วโทนสีเทาคือจุดที่เรายังหาไม่เจอตอนนี้จะผมมาที่เซ็นทรัลฮอลล์เวลาไปที่ใหม่ๆก็อย่าลืมใช้เลเวลิโอเพื่อหาของที่ซ่อนอยู่รวมไปถึงหินและจุดใช้ผงฟูด้วยนะคะดูเหมือนว่าวันนี้เราต้องเข้าเรียนวิชาคาถาและวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดรวมไปถึงต้องไปฮอกมีเพื่อซื้อของที่สูญหายไประหว่างการเดินทางวิสลีย์สงสัยเกี่ยวกับเรื่องมังกรที่โจมตีเราสามารถบอกหรือไม่บอกก็ได้แต่เราเลือกเชื่อฟิกไว้ก่อนตอนนี้ฟิกเองจะปรากฏตัวขึ้นซึ่งวิสลีย์จะขอให้เขาอธิบายเกี่ยวกับฟิลไกด์เพิ่มเติมซึ่งเราจะเห็นสัญลักษณ์สีเหลืองแสดงถึงเมนเควสและเราสามารถแท็กเควสว่าจะทำอันไหนได้ตอนนี้เราทำ Quest Welcome to Hogwarts เสร็จสิ้นและปลดล็อกเข็มทิศเวทมนต์ซึ่งจะชี้ทิศทางให้เราเห็นว่า Quest ที่เรากดแทร็กไว้ต้องเดินไปทางไหนก่อนจะจบกันในวันนี้เรามาสำรวจฟิลไกด์กันหน่อยนะคะถ้าเรากดไปที่ Challenge จะเห็นว่า Quest มี 1% เพราะเราเพิ่งทำ Quest จบไปส่วนหน้า Collection จะรวบรวมของที่เราสะสมซึ่งตอนนี้มีเพียงตำราอาหารของเอลประจำบ้านเท่านั้นในส่วนของ Quest เราก็จะเห็น Quest ที่เราต้องทำนะคะอย่างตรงนี้เราเริ่มวันแรกไปแล้วและเรายังเหลือต้องไปเข้าเรียนวิชาคาถาและวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดซึ่งจะบอกว่าเราต้องทำอะไรเลเวลที่ต้องการคือเท่าไหร่และรางวัลคืออะไรส่วนอีก2อันเรายังไม่รู้นะคะในส่วนของเกมและอุปกรณ์เรายังไม่มีอะไรนะคะนอกเหนือจากของที่มีตอนแรกซึ่งไม่ได้มีเวทมนต์อะไรเราก็เลยไม่ได้เลือกตอนนี้ก่อนจะเลือกเควสหลักการเราสังเกตเห็นว่าเลโนราจ้องเกาะพับที่เราใช้คาถาเลเวลิโอไปก่อนหน้านี้อยู่
ถ้าเราคุยกับเธอและถามรายละเอียดเธอจะเล่าว่ากรอบภาพเปล่าๆจะไม่ปรากฏในฮอกวอตส์ถ้าไม่มีอะไรและถ้าเราใช้ลูมอสภาพมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเมื่อพูดจบเควส Like a Moth to a Friend จะเริ่มขึ้นและเมื่อเราใช้คาถาลูมอสเราจะเห็นภาพบันไดซึ่งเราต้องตามหาสถานที่นั้นๆเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเรากลับไปที่ฟิลไกด์ก็จะเห็นว่าเควสนี้ขึ้นในไซเควสซึ่งจะมอบรางวัลเป็นเสื้อผ้าให้เราดังนั้นเวลาเล่นก็อย่าลืมเลเวลิโอและหาไซเควสเพื่อเก็บประสบการณ์และไอเทมกันด้วยนะคะหลังจากเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเราว่าเกมค่อนข้างสนุกมากเลยตอนนี้เรายังงงปุ่มอยู่บ้างและยังไม่คุ้นชินกับการสู้เท่าไหร่แต่หวังว่าเราจะชินมากขึ้นนะคะและหวังว่าเพื่อนๆที่อยากลองเล่นจะได้เห็นตัวเกมและวิธีเล่นคร่าวๆกันไปบ้างแล้วถ้ายังไงก็มาเล่นเกมด้วยกันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณค่ะ